ถ้าตอนนี้คือปีใหม่เราจะตื่นเต้นกระตือรือร้นอยากทำสิ่งใหม่ๆสร้างนิสัยที่ดีขึ้นโดยสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ถ้าเวลาผ่านมาสักระยะหนึ่งแบบตอนนี้ล่ะงานด่วนตรงนั้นเรื่องไม่คาดฝันตรงนี้แล้วยังจะสิ่งดึงดูดความสนใจมากมายที่พร้อม distract เราตลอดเวลาอีกประกายไฟในดวงตาของคุณตอนนี้มันชักจะหรี่ๆลงหรือเปล่านะ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ถือเป็นเรื่องที่ปกติมาก ใครๆก็เป็นกัน แต่ถ้าคุณชัดเจนว่าคุณมีสิ่งที่ยังไงฉันก็จะสร้างให้สำเร็จให้ได้แล้วก็เนื้อหาของเราในตอนนี้มีไว้สำหรับคุณเลยค่ะ วันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะเวลาเราปลูกเมล็ดพืชเราคงไม่คาดหวังว่าดอกไม้จะบานในชั่วข้ามคืนใช่ไหมคะความชัดเจนของคุณว่าคุณต้องการอะไรคือเมล็ดพันธุ์และเมล็ดจะเจริญงอกงามได้ก็ต้องอาศัยการรดน้ำพรวนดินได้แสงแดดที่เพียงพอนี่คือการกระทำในส่วนที่เราควบคุมได้ดูแลได้และเราสามารถทำการกระทำนี้ให้สม่ำเสมอได้ค่ะ วันนี้นัดมี3วิธีที่จะมาช่วยคุณรักษาความกระตือรือร้นนี้เอาไว้เพื่อที่ว่าคุณจะได้เดินหน้าเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ความฝันให้ผลิดอกออกผลกลายเป็นความจริงในที่สุดมาดูวิธีแรกกันเลยค่ะนักกีฬามีวิธีฝึกฝนตนเองอยู่แบบหนึ่งที่เรียกว่า visualization ค่ะการทำ visualization ไม่ใช่แค่จินตนาการภาพฝันเลื่อนลอยแต่คือการคิดภาพขณะที่เรากำลังทำสิ่งนั้นอยู่ หลายคนรู้จัก visualization แต่ก็ใช้งานผิดวิธีมัวแต่พุ่งเป้าไปที่เป้าหมาย เช่น หลับตาลงแล้วก็ feel good ไปกับภาพฝัน อิ่มเอมใจล่องลอยไปว่าตัวเองได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่แล้ว แต่เนื่องจากศาสตร์การ visualization เนี่ยมันเริ่มจากวงการกีฬาค่ะ และนักกีฬาเขาไม่ได้แค่จินตนาการแค่ภาพตัวเขาถือถ้วยรางวัลแล้วก็มีคนเฉลิมฉลองให้หรอกนะคะ เขาฝึก visualize อย่างเข้มข้นเสมือนว่าในขณะที่หลับตาลงเนี่ยพวกเขากำลังทำสิ่งนั้นอยู่จริงๆค่ะ เป็นนักวิ่งระยะสั้นเหรอ เขาจะรู้สึกถึงสายลมที่วิ่งตัดผิวที่วินาทีที่7ความรู้สึกขณะหายใจ มัดกล้ามเนื้อที่ขา ความรู้สึกที่หัวเข่า การลงน้ำหนักที่เท้าเป็นยังไงบ้าง เป็นนักกีฬาว่ายน้ำเหรอ เขาจะรู้สึกถึงอุณหภูมิน้ำ การเคลื่อนตัวของกระดูกหัวไหล่ วาดวงแขนในแต่ละครั้งแล้วก็จ้วงกลับลงไปสู่ผิวน้ำ แนวคิดเรื่อง Zeigarnik Effect เชื่อว่าสมองจะจดจำสิ่งที่เรายังทำไม่เสร็จได้ดีกว่าสิ่งที่ทำเสร็จแล้วค่ะ ดังนั้นเวลาเราจินตนาการภาพตัวเองขณะที่กำลังทำสิ่งนั้นอยู่ไม่ใช่ภาพตอนที่เราได้รับผลลัพธ์แล้วเนี่ยภายในตัวเราจะเกิดการจัดระเบียบบางอย่างเพื่อเตรียมตัวเราให้พร้อมสำหรับการลงมือทำค่ะ เราจะจดจำได้ว่าอะไรสำคัญและอะไรที่เราอยากลงมือทำให้ดีขึ้นเป็นต้นว่าถ้าคุณอยากเป็นหัวหน้าที่ดีขึ้น ลองจินตนาการภาพตัวเองขณะพูดคุยกับคนในที่ทำงานหรือลูกค้าได้อย่างราบรื่นสบายใจดูสิคะนี่คือการใช้พลังจากการจินตนาการภาพขณะที่เราลงมือทำไม่ใช่ภาพตอนที่เราได้รับผลลัพธ์ค่ะ วิธีที่2เขียนเป้าหมายของคุณลงมาและอัปเดตความคืบหน้าให้เพื่อนของคุณฟังค่ะ ในปี 2015 ดรเกลแมทธิวส์แห่ง Dominican University of California ได้ทำการทดลองกับคนหลากหลายอาชีพหลากช่วงอายุอยู่ค่ะ งานวิจัยนี้ดรแมทธิวส์ทำเพราะว่าอยากรู้ว่าการเขียนเป้าหมายของเรามันช่วยเพิ่มโอกาสให้เราทำสิ่งนั้นสำเร็จเพิ่มขึ้นได้จริงเหรอ ผู้คนที่มาเข้าร่วมการทดลองเนี่ยก็มีเป้าหมายที่แตกต่างกันไปค่ะ มีตั้งแต่อยากเขียนหนังสือให้จบ อยากขายบ้านให้ได้ ไปจนถึงการมี work life balance ที่ดีค่ะ งานวิจัยนี้แบ่งคนออกเป็น2กลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกให้คิดแค่เรื่องเป้าหมายเอาไว้ในใจเฉยๆ ไม่ต้องเขียนอะไร กับอีกกลุ่มหนึ่งให้เขียนเป้าหมายลงมา รอเวลาให้ผ่านไป4สัปดาห์แล้วก็กลับมาติดตามผลว่าคน2กลุ่มนี้มีความคืบหน้าในการลงมือทำตามเป้าหมายของตัวเองไปขนาดไหน คนกลุ่มที่คิดเฉยๆไม่ได้เขียนเป้าหมายเอาไว้ 43%สามารถทำตามเป้าหมายสำเร็จหรือทำได้ครึ่งทาง ส่วนกลุ่มที่เขียนเป้าหมายเอาไว้ 64%สามารถทำตามเป้าหมายสำเร็จหรือทำได้ครึ่งทางค่ะ คุณดูแลก็อาจจะคิดว่าตัวเลข 43 กับ 64%ฟังดูไม่ค่อยแตกต่างหรือเปล่า แต่ที่จริงแล้วในงานวิจัยเนี่ยมันยังมีรายละเอียดลึกลงไปอีกนิดนึงค่ะ นั่นคือคนกลุ่มที่มีการเขียนเป้าหมายเขายังมีการแบ่งกลุ่มย่อยลงไปอีกค่ะ คือมีกลุ่มที่แค่เขียนเป้าหมายเฉย
กลุ่มที่เขียนเป้าหมายแล้วระบุสิ่งที่จะทำเพื่อให้เป้าหมายนั้นเกิดขึ้นกลุ่มที่เขียนเป้าหมายระบุสิ่งที่จะทำแล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าฉันตั้งใจจะทำสิ่งนี้นะและกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่ทำทุกอย่างที่ว่ามาแถมยังไปอัปเดตความคืบหน้าให้เพื่อนฟังทุกสัปดาห์ด้วยค่ะ ส่วนผลที่ออกมาน่ะล่ะคะ76%ของคนกลุ่มสุดท้ายสามารถทำตามเป้าหมายสำเร็จหรือทำได้ครึ่งทางค่ะ ทีนี้พอเรามาเทียบตัวเลข 43 กับ76%ระหว่างคนที่ไม่เขียนเป้าหมายเลยกับคนที่เขียนเป้าหมายและคอยอัปเดตให้เพื่อนฟังตลอดทุกสัปดาห์เนี่ย พอมองแบบนี้แล้วการเขียนเป้าหมายไว้และคอยอัปเดตให้เพื่อนฟังมันช่วยเพิ่มโอกาสสำเร็จให้สิ่งที่เราต้องการได้เยอะขึ้นมากเลยนะคะ อ้าว แล้วถ้าฉันเป็น introvert ล่ะ จะทำยังไง ฉันไม่อยากเล่าให้คนอื่นฟังนี่นาไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าคุณไม่พร้อมจะเล่าให้คนอื่นฟัง งั้นเล่าให้ตัวเองฟังก่อนก็ได้ คุณสามารถอัปเดตความคืบหน้าของสิ่งที่คุณทำอยู่ให้ตัวเองรับรู้ได้ทุกอาทิตย์ นัดอธิบายวิธีการทำ weekly review แบบละเอียดเอาไว้ให้แล้วในตอน Sunday Night ค่ะ ไปจิ้มดูได้เลยนะคะ ถ้าวันที่คุณรู้สึกพร้อมจะเล่าให้ใครสักคนฟังมาถึงเมื่อไหร่ก็ค่อยเล่าให้เพื่อนของคุณฟังวันนั้นก็ได้ค่ะ วิธีที่3ให้รางวัลตัวเองเล็กๆน้อยๆเวลาคุณเดินหน้าทำตามความฝันของตัวเองไปได้สักระยะหนึ่งคุณสามารถใช้มุกนี้ได้เลยนะคะเป็นการให้รางวัลตัวเองที่พยายามมาได้ดีมากเช่นถ้าเป้าหมายคือคุณอยากออกกำลังกายให้ได้เป็นประจำและตอนนี้คุณก็สามารถทำต่อเนื่องมาได้ครบ1เดือนแล้วก็อาจให้รางวัลตัวเองเป็นสบู่หรือแชมพูดีๆเอาไว้ใช้หลังออกกำลังกายเสร็จเวลาอาบน้ำจะได้รู้สึกสดชื่นสบายตัวสบายใจ หรือถ้าเป้าหมายของคุณคือการใช้เครื่องมือเพื่อการวาดภาพ คุณก็อาจจะฉลองให้ตัวเองโดยการใช้เครื่องมือนั้นวาดภาพสิ่งที่คุณชื่นชอบก็ได้ค่ะอย่างตัวนัดเองตอนที่หัดใช้ดออีใหม่ๆคือตัวนัดจัดบุ๊กคลับใช่ไหมคะนัดก็เอาดออีไปเจนภาพคนอ่านหนังสือค่ะตอนแรกก็ทำได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะยังควบคุมอะไรไม่เก่งเท่าไหร่แต่ว่าเพราะภาพคนอ่านหนังสือเนี่ยเป็นสิ่งที่นัดชอบค่ะก็เลยสนุกที่จะลองทำต่อไปเรื่อยๆ การฝึกทักษะใหม่ตอนแรกเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วเพราะว่าเรายังไม่ชิน แต่พอเราผูกทักษะใหม่เข้ากับเรื่องส่วนตัวที่เราชอบอย่างเช่นงานอดิเรกหรือว่าโปรเจกต์ส่วนตัวเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกสนุกไม่ได้รู้สึกฝืนเกินไปที่จะฝึกหัดทักษะนี้ค่ะ เวลาเราผูกรางวัลเข้ากับสิ่งที่เราทำมันทำให้เราอยากลงมือทำสิ่งนั้นต่อพอเรารู้สึกสนุกความรู้สึกดีก็จะส่งต่อไปเป็นการเพิ่มพลังใจให้ตัวเองให้เดินหน้าทำให้ได้ดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ นี่คือ3วิธีเพื่อการรักษาพลังใจของคุณเอาไว้เพื่อที่คุณจะก้าวเดินต่อไปและลงมือสร้างฝันของคุณให้เป็นจริงขึ้นมาค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ